สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันนะคะวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง FT8 ค่ะครับผมเป็นโหมดดิจิตอลที่เรียกว่าฮิตมากในหมู่นักวิทยุสมัครเล่นตอนนี้เลยพัฒนาโดย K1JT หรือดรโจเทเลอร์ซึ่งท่านเป็นนักฟิสิกส์รางวัลโนเบลด้วยนะคะอยู่ในชุดซอฟต์แวร์ WSJTX ใช่ครับและประเด็นที่น่าทึ่งมากๆที่เราจะมาคุยกันวันนี้จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยนะครับก็คือความสามารถของ FT8 ที่มันเอ่อดูเหมือนจะขัดกับความรู้สึกทั่วไปนิดหนึ่งยังไงเหรอคะคือการที่มันทำงานได้แม้ว่าสัญญาณจะอ่อนกว่าสัญญาณรบกวนมากๆหรือที่เราเรียกว่ามีค่า SNR ติดลบนะครับโหค่า SNR ติดลบแค่ฟังก็แบบไม่น่าเชื่อแล้วนะคะข้อมูลบอกว่า FT8 นี่ถอดรหัสสัญญาณได้ที่ค่า SNR ต่ำถึง-20 เดซิเบลใช่ครับ-20 dB อันนี้หมายความว่ากำลังสัญญาณที่เราอยากได้ยินมันอ่อนกว่ากำลังสัญญาณรบกวนรอบๆตั้ง100 เท่าเลยเหรอคะ ถูกต้องครับ100เท่าเลย โอ้โหเหมือนพยายามฟังเสียงกระซิบในคอนเสิร์ตร็อกแบบนั้นเลยนะคะเนี่ยหูเรานี้ไม่มีทางทำได้แน่ไม่มีทางเลยครับที่-20 dB เนี่ยสัญญาณมันจมหายไปในสัญญาณรบกวนแบบว่ามองไม่เห็นฟังไม่ได้ยินเลยถ้าเทียบกับโหมดที่เราคุ้นๆกันอย่าง SSB หรือ CW พวกนั้นต้อง SNR เป็นบวกนะครับๆใช่ๆค่ะต้องดังกว่า noise ถึงจะพอฟังรู้เรื่อง อันนี้คือคนละเรื่องเลยครับแต่ที่น่าสนใจคือถึงจะไวขนาดนี้ FTA มันใช้รอบส่งรับแค่ 15 วินาทีเอง ก็ยังถือว่าเร็วกว่าโหมดดิจิตอลรุ่นเก่าอย่าง JT65 ตั้ง 4 เท่าแน่อือหือก็เลยเหมาะมากกับการติดต่อไกลๆหรือ DX แล้วก็เวลาที่สัญญาณมันวูบวาบหรือ QSB ที่ต้องรีบๆติดต่อให้ทัน ครับผมแล้วทีนี้อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังความสามารถนี้เอ่อหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าการรวมสัญญาณตามเวลาหรือ time integration การรวมสัญญาณตามเวลาใช่ครับ คือด้วยช่วงเวลา 15 วินาทีต่อรอบเนี่ยซอฟต์แวร์มันมีเวลาพอที่จะค่อยๆเก็บ ค่อยๆสะสมพลังงานจากสัญญาณ FTA ที่อ่อนมากๆเข้ามา อ๋อเหมือนกับว่าโปรแกรมมันตั้งใจฟังนานขึ้นเพื่อแบบรวบรวมเศษเสี้ยวเล็กๆของสัญญาณที่เราอยากได้ยินให้มากพอจะจับใจความได้ประมาณนั้นเลยครับ แล้วเสียงรบกวนรอบๆที่มันดังกว่าแต่ว่ามันสะเบะสะปะไม่มีรูปแบบก็จะถูกเฉลี่ยออกไปใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ พลังงานสัญญาณเป้าหมายถูกสะสม พลังงาน noise ที่มันสุ่มๆกระจายเนี่ย ก็จะถูกเฉลี่ยความแรงลงไป ทำให้ซอฟต์แวร์มันเห็นสัญญาณที่ซ่อนอยู่ได้ อืมแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือการแก้ไขข้อผิดพลาดไปข้างหน้า หรือ forward error correction ที่เราเรียกย่อๆว่า FEC FEC หมายถึงว่ามีการใส่ข้อมูลสำรองหรือว่าใช้การเข้ารหัสที่มันซับซ้อนเข้าไป เพื่อที่ว่าถึงข้อมูลบางส่วนจะเพี้ยนไปเพราะสัญญาณรบกวนโปรแกรมก็ยังสร้างข้อมูลที่ถูกต้องกลับมาได้ถูกต้องเป๊ะเลยครับ FEC ที่ใช้ใน FT8 นี่คือแบบว่าแข็งแกร่งมากนะครับ มันยอมให้ข้อมูลผิดพลาดได้เยอะพอสมควรเลย แต่ก็ยังสามารถถอดรหัสข้อความต้นฉบับกลับมาได้อย่างน่าทึ่ง สุดยอดเลยค่ะ การผสมผสานระหว่างการใช้เวลาหรือ time integration กับการเข้ารหัสที่ฉลาดหรือ FEC นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญเลย เคยสังเกตเหมือนกันค่ะเวลาใช้โปรแกรม WSJTX มันจะรายงานค่า SNR กลับมาด้วยตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราคะใช่ค่า-20 dB ที่เราคุยกันเมื่อกี้หรือเปล่าคะอ่าค่า SNR ที่โชว์ในโปรแกรมนี้ก็น่าสนใจครับ คือมันไม่ได้วัดความแรงสัญญาณเทียบกับ noise เฉพาะในช่องแคบๆของ FT8 เท่านั้นนะครับ เอ้าเหรอคะครับ แต่มันเป็นการเทียบมาตรฐานกับสัญญาณรบกวนในแถบความถี่ที่กว้างกว่านั้น คือ 2,500 เฮิรตซ์เอ๊ะทำไมต้องเทียบกับแถบกว้างขนาดนั้นล่ะคะทั้งที่สัญญาณ FTA จริงๆมันแคบมากๆเลยนั่นสิครับคำถามดีเลย เหตุผลหลักๆ ก็เพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบความแรงของสัญญาณ FT8 กับโหมดเสียงอย่าง SSB ได้ง่ายขึ้นในเชิงความรู้สึกนะครับ อ๋อเพราะว่า SSB เนี่ยปกติมันใช้แบนด์วิดต์ประมาณ 2,500 เฮิรตซ์ใช่ไหมครับ แล้วโดยทั่วไป SSB มันต้องการ SNR ประมาณ +10 dB นะในแถบความถี่นั้น ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง ค่ะค่ะความง่ายในการรับสัญญาณ FT8 เทียบกับฐาน noise มาตรฐานทำให้เราพอนึกภาพออกว่าสัญญาณนั้นมันแรงหรืออ่อนแค่ไหน ในบริบทที่เราคุ้นเคยกว่า อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเป็นการสร้างมาตรฐานกลางเพื่อให้เทียบกันง่ายๆนี่เองทีนี้ถ้าเทียบกับอีกโหมดที่ฮิตไม่แพ้กันคือ FT4 ล่ะคะเห็นว่าเร็วกว่า
ใช่เลยครับ FT4 นี่ออกแบบมาเน้นความเร็วเลย เหมาะกับพวกแข่งกันวิทยุสมัครเล่นมากๆ ใช้เวลารอบละแค่ 7.5 วินาทีเอง เร็วกว่า FT8 เท่าตัวเลยครับ โห เร็วมาก แต่ว่าความเร็วที่เพิ่มขึ้น ก็ต้องแลกมาด้วยความไวต่อสัญญาณที่ลดลงนะครับ อ๋อเหรอคะ เพราะว่าเวลาในการรวมสัญญาณ หรือ time integration มันสั้นลงไปครึ่งหนึ่งไงครับ FT4 เลยต้องการ SNR ที่ดีกว่าหน่อย คือประมาณ -16.5 dB ถึงจะถอดรหัสได้ -16.5 dB ก็คือยังติดลบอยู่ แต่ก็ดีกว่า FTS ประมาณ 3.5 dB ถูกต้องครับ ไวน้อยกว่า FTS อยู่ประมาณ 3.5 dB นั่นแหละครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญก็คือการใช้เวลาเป็นทรัพยากรจริงๆนะคะ FT8 ยอมใช้เวลา 15 วินาที เพื่อแลกกับความสามารถในการดึงสัญญาณที่อ่อนมากๆขึ้นมา ส่วน FT4 เร็วขึ้น แต่ก็ต้องการสัญญาณที่แรงกว่าหน่อย แม่นยำเลยครับ มันคือการออกแบบที่ฉลาดมากๆ ทำให้ FT8 สามารถทลายข้อจำกัดเดิมๆของการสื่อสารด้วยวิทยุไปได้เลย เปิดโอกาสให้ติดต่อกันได้ในสภาวะที่แบบ เมื่อก่อนนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ สรุปแล้วความมหัศจรรย์ของ FT8 ก็คือการผสมผสานการใช้ประโยชน์จากเวลา แล้วก็การเข้ารหัสข้อมูลอย่างชาญฉลาด เพื่อขุดเอาสัญญาณที่จมอยู่ใต้สัญญาณรบกวนมหาศาลขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการสื่อสารด้วยสัญญาณอ่อนไปเลยจริงๆ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของเทคนิคการประมวลผลสัญญาณดิจิตอลสมัยใหม่จริง ๆ ครับ ว่าสามารถทำในสิ่งที่หูมนุษย์ หรือว่าเทคโนโลยีแอนะล็อกแบบเก่าๆทำไม่ได้เลย ก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะคะว่าเทคโนโลยีที่มันไวต่อสัญญาณได้ขนาดนี้ นอกเหนือในวงการวิทยุสมัครเล่นแล้ว มันอาจจะมีศักยภาพไปประยุกต์ใช้ในด้านอื่นๆได้หรือเปล่า ครับ ก็น่าสนใจนะ รวมว่าจริงๆแล้วขีดจำกัดสูงสุดของความไวในการตรวจจับสัญญาณด้วยเทคนิคแบบนี้ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ เป็นคำถามที่ชวนให้ค้นหาคำตอบต่อไปจริงๆค่ะ